การรถไฟแห่งประเทศไทยลงพื้นที่บริเวณสถานีบ้านกระโดนจังหวัดนครราชสีมาและสถานีขอนแก่นเพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นระยะทาง 187 กิโลเมตรซึ่งถือเป็นโครงการรถไฟทางคู่เส้นทางแรกที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการโดยในอนาคตเส้นทางนี้จะมีประสิทธิภาพทั้งการขนส่งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าด้วยโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นมีระยะทางรวม 187 กิโลเมตรวงเงินงบประมาณก่อสร้างจำนวน 23,430 ล้านบาทงานก่อสร้างประกอบด้วยการก่อสร้างระบบทางคู่พื้นที่ลานกองสินค้าหรือคอนเทนเนอร์ยาร์ดที่บริเวณสถานีบ้านกระโดนสถานีบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาและสถานีท่าพระจังหวัดขอนแก่นนอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสถานีรถไฟอีกจำนวน 18 แห่งโดยในขณะนี้ภาพรวมของโครงการมีความคืบหน้าไปแล้ว 57% และมีกำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2562 โดยนายวันนพไพศาลพงษ์รองวิศวกรใหญ่ด้านก่อสร้างฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้างการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสถานีที่มีการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า 90% มีทั้งหมด 9 สถานีและที่หยุดรถอีก 2 สถานีรวมทั้งหมด 11 สถานีซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะทำการทดสอบระบบเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดใช้งานจริงขณะที่การก่อสร้างสถานีขอนแก่นซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายในโครงการล่าสุดมีความคืบหน้าการก่อสร้างประมาณ 70%ซึ่งเป็นสถานีรถไฟยกระดับมีความยาวทางยกระดับ 5.2 กิโลเมตรสูงกว่าพื้นดินเฉลี่ย 10 เมตรชั้นล่างประกอบด้วยห้องจำหน่ายตั๋วพื้นที่เชิงพาณิชย์และห้องควบคุมการเดินรถที่มีระบบที่ทันสมัยสามารถสั่งการและติดตามคำนวณการเดินทางในเส้นทางดังกล่าวได้ในส่วนของชั้นที่ 2 จะเป็นชานชาลาสำหรับผู้โดยสารโดยโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นได้เตรียมพื้นที่เพื่อรองรับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในอนาคตทั้งนี้จะมีการทดสอบระบบทั้งหมดของสถานีภายในเดือนธันวาคมนี้อย่างไรก็ตามหากโครงการดังกล่าวก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากชุมทางถนนจิระขอนแก่นจาก3ชั่วโมงเหลือ1ชั่วโมง20นาทีและช่วยลดเวลาการขนส่งสินค้าจากเดิม6ชั่วโมงเหลือเพียง2ชั่วโมง30นาทีนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มปริมาณการขนส่งสินค้าจาก 400,000 ตันต่อปีเป็น4ล้านตันต่อปีและสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นจาก2ล้านคนต่อปีเป็น10ล้านคนต่อปีทั้งนี้เมื่อเปิดบริการในปีแรกคาดการปริมาณผู้โดยสารจะอยู่ที่ประมาณ 27,200 ถึง 38,800 คนต่อวันและในปี 2577 จะเพิ่มขึ้นเป็น 37,000 ถึง 55,000 คนต่อวันขณะที่ปริมาณการขนส่งสินค้าที่ผ่านเส้นทางดังกล่าวจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 ถึง 11,300 ตันต่อวันและในปี 2577 จะเพิ่มขึ้นเป็น 36,400 ตันต่อวันจังหวัดขอนแก่นนะครับถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมีการเตรียมความพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางทางด้านต่างๆรวมถึงด้านการขนส่งนะครับวันนี้ผมมาดูโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นมีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับซึ่งเตรียมเปิดให้บริการ9สถานีแรกในเดือนตุลาคมนี้ส่วนตลอดแนวเส้นทางนะครับ187กิโลเมตรเนี่ยจะเปิดให้บริการในช่วงกุมภาพันธ์ 2562ชัยวัฒน์เกษสม Transport Journal รายงานครับ